วันนี้จะมาทำเมนูปีกไก่เหล้าแดงกระทะร้อนนะครับเราก็จะใช้ปีกไก่กลางนะครับนำมาหั่นนะฮะตรงกลางนะครับบั้งไว้หน่อยนึงใช้15ปีกครับแล้วก็คลุกเคล้าด้วยแป้งมันนะครับเครื่องปรุงก็มีซอสพริกศรีราชานะครับ100มิลลิลิตรครับซอสมะเขือเทศ200มิลลิลิตรครับแล้วก็เหล้าจีนนะครับ1ฝาครับน้ำเปล่า200มิลลิลิตรครับก็ทำการตั้งกระทะนะครับแล้วก็ใส่น้ำมันทอดไก่ก่อนนะครับไฟที่ใช้ทอดไก่นะครับตอนลงครั้งแรกก็ใช้ไฟแรงๆนะครับก็ใช้เวลาประมาณ10 นาทีนะครับพอช่วง